ในวันที่ 4 เมษายน ปี 1841 ประธานาธิบดีวิลเลียม เฮนรี่ แฮริสัน ผู้นำคนที่ 9 ของสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตหลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียง 31 วัน คำอธิบายที่คนส่วนใหญ่รู้คือเขาป่วยเป็นปอดบวมจากการกล่าวสุนทรพจน์นานกว่า 2 ชั่วโมงในวันสาบานตนท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นจัดโดยปฏิเสธที่จะสวมเสื้อคลุมแต่เบื้องหลังการเสียชีวิตนี้ซ่อนความจริงที่น่าตกใจจากการค้นพบทางการแพทย์ในปี 2014 ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่เพียงฆ่าชีวิตของแฮริสันแต่อาจจะเป็นฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตประธานาธิบดีอีกหลายคนผลกระทบจากการเสียชีวิตของเขาเปลี่ยนทิศทางการเมืองอเมริกันไปอย่างสิ้นเชิงรวมไปถึงอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดสงครามถึง 2 ครั้งและนำไปสู่ภาวะวิกฤตของประเทศร่วมค้นหาความจริงไปพร้อมกันในตอนไขปริศนาเบื้องหลังการเสียชีวิตของประธานาธิบดีแฮริสันกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแฮริสันคือในวันที่ 4 มีนาคม ปี 1841 เขาได้ยืนกล่าวสุนทรพจน์ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นและเปียกชื้นอุณหภูมิประมาณ 48 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 8 องศาเซลเซียสสุนทรพจน์นี้ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ประธานาธิบดีอเมริกา 8,460 คำใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงและด้วยความกังวลเรื่องภาพลักษณ์แฮริสันวัย 67 ปีปฏิเสธที่จะสวมเสื้อคลุมหมวกหรือถุงมือหลังจากนั้นเขาเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองการสาบานตนถึง 3 งานอาจจะสวมเสื้อผ้าเปียกชื้นชุดเดิมจนเป็นหวัดและลุกลามเป็นปอดบวมดร.โทมัส มิลเลอร์แพทย์ประจำตัวระบุว่านี่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในวันที่ 4 เมษายนครบ 31 วันพอดีหลังพิธีสาบานตนนิวยอร์กไทมส์เขียนในปี 2014 ว่าเรื่องราวนี้ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานว่าแฮริสันนั้นเสียชีวิตเพราะสุนทรพจน์ของตัวเองทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่เสียชีวิตขณะดำรงตำแหน่งและอยู่ในตำแหน่งสั้นที่สุดทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นผลจากการที่เขาเพียงแค่ไม่อยากสวมเสื้อคลุมแต่เรื่องราวที่สอนในโรงเรียนมานานนี้มีข้อชวนสงสัยตั้งแต่แรกคนแรกที่ดูเหมือนจะไม่แน่ใจเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของแฮริสันคือดร.มิลเลอร์แพทย์ของเขาเองดร.มิลเลอร์เขียนว่าโรคนี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นโรคปอดบวมโดยตรงแต่เนื่องจากเป็นอาการที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคำว่าปอดบวมจึงให้คำตอบที่กระชับและเข้าใจง่ายต่อหลายคนที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับลักษณะของอาการป่วยคำอธิบายที่คลุมเครือของมิลเลอร์เกี่ยวกับโรคปอดบวมนี้เองที่ทำให้เจนแมคฮิวนักวิจัยและฟิลิปมาโคเวียกศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแมรีแลนด์ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฮริสันจริงๆในบทความปี 2014 ในวารสารโรคติดเชื้อทางคลินิกพวกเขาเขียนว่าในเวลาเกือบ2 ศตวรรษนับตั้งแต่การเสียชีวิตของแฮริสันการวินิจฉัยของมิลเลอร์ไม่เคยถูกตั้งคำถามหนังสือชีวประวัติตำราประวัติศาสตร์และสิ่งพิมพ์ต่างๆยังคงยืนยันว่าโรคปอดบวมฆ่าชีวิตประธานาธิบดีคนที่ 9 ของอเมริกาแมคฮิวและมาโคเวียกระบุว่าแม้ประธานาธิบดีจะมีไข้หายใจลำบากและไอมีเสมหะปนเลือดแต่อาการทางปอดเกิดขึ้นในวันที่ 5 และเป็นช่วงๆไม่ได้แย่ลงต่อเนื่องขณะที่อาการทางระบบทางเดินอาหารเริ่มในวันที่ 3 และรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเมื่อพิจารณาจากอาการทางระบบทางเดินอาหารที่เด่นชัดมีความเป็นไปได้มากกว่าว่าเขาเสียชีวิตจากการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะไข้เอนเทอริกหรือไข้ไทฟอยด์ที่ส่งผลกระทบต่อปอดในภายหลังรายงานของมิลเลอร์ระบุว่าในวันที่ 3 เมษายนเวลา 15 นาฬิกาเกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงซึ่งทำให้เขาทรุดลงและเสียชีวิตเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีของวันที่ 4 เมษายนซึ่งไม่ใช่อาการของโรคปอดบวมหากประธานาธิบดีแฮริสันเสียชีวิตจากไข้เอนเทอริกเขาได้รับเชื้อนี้มาอย่างไรไข้เอนเทอริกเป็นโรครุนแรงที่เกิดจากการติดเชื้อแซลโมเนลลาแมคฮิวและมาโคเวียกสันนิษฐานว่าการย้ายเข้าทำเนียบขาวทำให้เขาเสี่ยงต่อการติดเชื้อนี้เป็นพิเศษ
ในปี 1841 เมืองหลวงของสหรัฐเป็นเหมือนบ่อน้ำเสีย J.D. Dickey เขียนในหนังสืออาณาจักรแห่งความโศโครกหรือ Empire of Mud ว่าพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นอนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่ 2 และอนุสรณ์สถานลินคอล์นเคยเป็นที่รู้จักในชื่อ Pig Flat ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับถังบำบัดน้ำเสียมากกว่าสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของชาติทำเนียบขาวมีความเสี่ยงเป็นพิเศษระบบน้ำแรกสำหรับเมืองวอชิงตันสร้างในปี 1802 ที่น้ำพุธรรมชาติในปี 1808 มีการขุดบ่อน้ำและขยายระบบไปยังโรงแรมใกล้เคียงรัฐสภาจัดสรรเงินในปี 1819 เพื่อซื้อน้ำพุและจัดหาแหล่งน้ำสำหรับบ้านของประธานาธิบดีแต่เสร็จสมบูรณ์ในปี 1833 และน้ำถูกส่งด้วยวิธีนี้จนถึงต้นทศวรรษที่ 1850 ปัญหาคือในปี 1841 เมืองหลวงไม่มีระบบท่อระบายน้ำเสียจากอาคารใกล้เคียงไหลทิ้งลงบนพื้นที่สาธารณะไม่ไกลจากทำเนียบขาวซึ่งน้ำนิ่งและกลายเป็นบึงหลุมขยะนี้อยู่ต้นน้ำของน้ำใต้ดินที่เป็นแหล่งน้ำของทำเนียบขาวการกำจัดของเสียทิ้งโดยไม่มีการบำบัดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียอันตราย2ชนิดคือ Salmonella typhi และ Salmonella paratyphi มีการสันนิษฐานว่าด้วยร่างกายที่หนาวเย็นจากการขึ้นกล่าวสุนทรพจน์นั้นลดการต้านทานการติดเชื้อโดยเฉพาะในคนสูงอายุดังนั้นสุนทรพจน์ที่ยาวนานอาจมีส่วนทำให้แฮร์ริสันอ่อนแอลงซัมไรส์นิวยอร์กไทมส์ยังอธิบายว่าตามมาตรฐานการดูแลสมัยนั้นมิลเลอร์ได้ให้ยาที่มีส่วนช่วยเร่งความตายของแฮร์ริสันให้มาถึงเร็วขึ้นรวมถึงฟินซึ่งชะลอความสามารถของลำไส้ในการกำจัดเชื้อและยาส่วนที่อาจทำให้แผลในลำไส้ทะลุได้เป็นช่องทางให้แบคทีเรียเข้าสู่กระแสเลือดการรักษาของมิลเลอร์อาจทำให้การติดเชื้อรุนแรงขึ้นอย่างไรก็ตามในปี 1841 นั้นก็ยังไม่มีการรักษาไข้เอนเทอริกที่มีประสิทธิภาพเมื่อแฮร์ริสันเสียชีวิตลงรัฐธรรมนูญในขณะนั้นก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องที่เกี่ยวกับการสืบทอดตำแหน่งจอห์นไทเลอร์รองประธานาธิบดียืนยันว่าเขาเป็นประธานาธิบดีเต็มตัวไม่ใช่รักษาการซึ่งกลายเป็นแนวทางปฏิบัติไทเลอร์หรือไทเลอร์เพรสิเดนต์ตั้งแต่นั้นมาแม็กฮิลและมาโคเวียกระบุว่าแฮร์ริสันคงไม่ผลักดันการผนวกรัฐเท็กซัสรุนแรงเท่ากับไทเลอร์ซึ่งนำไปสู่สงครามกับเม็กซิโก2 ปีต่อมาและข้อพิพาทเรื่องทาสระหว่างเหนือและใต้พวกเขาสรุปว่าหากแฮร์ริสันมีชีวิตอยู่จนครบวาระสงครามเม็กซิโกอาจล่าช้าออกไปและสงครามกลางเมืองก็อาจไม่เกิดขึ้นไทเลอร์ที่เคยสังกัดเดโมแครตอิสระและไม่ได้สนับสนุนนโยบายของพรรควิกเท่าแฮร์ริสันมิลเลอร์เซ็นเตอร์แห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียระบุว่าการเสียชีวิตของแฮร์ริสันทำให้สมาชิกพรรควิกในรัฐสภาไม่สามารถรวมอำนาจได้ภายใน1 ทศวรรษครึ่งพรรคจึงแตกแยกออกจากกันเป็นพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันประธานาธิบดีคนอื่นๆในทศวรรษที่ 1840 ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของน้ำสกปรกเช่นกันเจมส์เคโพรกได้รับเลือกในปี 1844 บันทึกประจำวันของเขาระบุว่าเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้บ่อยครั้งขณะอยู่ในทำเนียบขาวและเขาเสียชีวิตจากอหิวาตกโรคหลังจากพ้นตำแหน่งแซคคารีเทเลอร์ได้รับเลือกในปี 1848 แทนเจมส์เคโพรกและเสียชีวิตในอีก 16 เดือนต่อมามีทฤษฎีว่าเขาถูกวางยาพิษด้วยสารหนูแต่ในปี 2014 การทดสอบร่างของเขาไม่พบสารหนูดร.เก็บมิรินเชื่อว่าเทเลอร์นั้นเสียชีวิตจากการติดเชื้อแบคทีเรียซาโมเนลลาไทฟีหลังจากรับประทานอาหารในงานเฉลิมฉลองวันที่ 4 กรกฎาคมและสมาชิกคณะรัฐมนตรีหลายคนที่รับประทานอาหารเดียวกันก็ล้มป่วยเช่นกันปัญหาสุขาภิบาลนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงยุคนั้นแม้แต่โทมัสเจฟเฟอร์สันก็ทุกข์ทรมานจากอาการท้องร่วงในทำเนียบขาวและแม้หลังจากการปรับปรุงระบบน้ำในปี 1850 ปัญหานี้ยังคงอยู่จนอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ฆ่าชีวิตวิลเลียมวอลเลซลินคอล์นลูกชายของประธานาธิบดีลินคอล์นจากไข้ไทฟอยด์นับเป็นการตีแผ่ความจริงที่น่าตกใจกับประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกาว่านโยบายหรือวาทศิลป์ของผู้นำนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้น้อยกว่าคุณภาพของน้ำที่ถูกมองข้ามมานานหลายทศวรรษ